แล้วก็นั้นนี้เราจะพาไปดูรถบังคับวิทยุดีฟกันนะครับดีฟทำไมอ่ะกดมานี่รถดิฟกับรถดิฟต่อไปนี้เราจะไปออกสนับสนุนที่จังหวัดเชียงรายนะครับที่